พูดจริงๆจากใจตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะแต่พอได้ลองเฮ้ยเกินคาดเลยเบสโคตรดีเป็นหูฟังจากอาซากิรุ่น AK บัตไลท์นะครับแบรนด์นี้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยเดินเข้าไปในห้างเนี่ยยังไงก็เจอตัวหูฟังจะมาเป็นทรงอินเอียร์นะครับน้ำหนักเบาใส่กระชับดีเลยเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 5.3 เป็นเวอร์ชันที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงจะดีเลย์เลยนะครับมาด้วยลำโพงขนาด 13 มิลลิเมตรให้เสียงเบสที่แน่นมากๆรองรับเสียงแบบสตูดิโอให้เสียงรอบทิศทางแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนใช้เล่นเกมเนี่ยแบบสบายๆเลยแถมเขายังมีไมค์ในตัวด้วยนะครับมีทั้งหมด4ตัวเลยทำให้เสียงเราเนี่ยชัดเจนขึ้นและรองรับการสั่งการผ่านก้านหูฟังไม่ว่าจะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงหรือเปลี่ยนเพลงก็สามารถทำได้แบตเตอรี่ให้มา300มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดประมาณ6ชั่วโมงนะครับแต่ถ้ารวมกับเคสชาร์จด้วยเนี่ยจะใช้งานได้สูงสุดถึง18ชั่วโมงเลยตอนแรกผมแค่สงสัยนะครับเลยลองหามาใช้ดูแต่ดันรู้สึกว่าเป็นหูฟังราคาย่อมเยาที่เกินคาดเลยนะเทียบกับราคาไม่เกิน200เนี่ยคือมันเกินราคาไปเยอะมากๆแถมเขายังมีรับประกันให้อีก1 ปีเต็มๆด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับและสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน The one they think they control. So I say watch. This is me. Street racing has no place on public type of activity. We will find you. There is no